โค้กหรือเป๊ปซี่วีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดเบนซ์หรือ BM คำถามที่ใครๆก็ต้องเคยมีเพราะแบรนด์เหล่านี้เนี่ยเกิดมาเพื่อประชันกันโดยตรงในโลกสกินแคร์ก็ไม่ต่างบนเวทีแห่งการประชันส่วนผสมมีผู้ชนะได้เพียงหนึ่งเดียวสวัสดีครับเพื่อนๆในคอร์ดกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวันนี้เนี่ยเองอยากจะลองเริ่มซีรีส์ใหม่บนช่องนี้นะครับชื่อว่าแมทช์หยุดโลกผู้บริโภคถูกใจนะครับโดยเองจะเอา2แบรนด์ที่ดังที่สุดในแคตตากรีต่างๆที่เป็นคู่ปรับตลอดการของกันและกันเนี่ยมาขึ้นเวทีประชันส่วนผสมกันและไม่ได้รับสปอนเซอร์ไม่มีการล็อกมงใดๆนะครับมาชำแหละให้แบบฆ่าตัวตายไม่กลัวโดนตัดโอกาสรับงานของตัวเองเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่ผู้บริโภคคู่ควรและรับรองว่าหาดูแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับแมตช์แรกของวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นไลน์รักษาสิวที่โด่งดังที่สุดแล้วนะครับได้แก่ Epiclair จาก La Roche-Posay แล้วก็ Pro Acne Solution จาก Eucerin นะครับเป็น2ค่ายที่กินกันไม่ลงจริงๆวันนี้มาดูกันว่าด้วยสูตรณปัจจุบันปลายปี 2022 เนี่ยค่ายไหนเขาจะแน่กว่ากันไปดูกันเลยเอาละครับแมตช์แรกในสุดยอดไลน์รักษาสิวเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหมวด Moisturizer กันก่อนดีกว่าได้แก่ La Roche-Posay Epiclair Duo Plus แล้วก็ Epiclair K Plus ราคา999สำหรับ40 ml ทั้งคู่เลยนะครับปะทะกับ Eucerin Pro Acne Solution AI Matte Fluid ราคา990 บาทสำหรับ50 ml เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าฝั่ง La Roche-Posay เนี่ยเขามี2สูตรนะครับตัว Duo Plus กับตัว K Plus ที่ไม่ใช่ Mobile Banking ซึ่งถามว่า2สูตรนี้ต่างกันยังไงนะหรอนั่นสิอิงก็ยังงงเหมือนกันยิ่งอ่านส่วนผสมยิ่งดูงานวิจัยเนี่ยยิ่งงงว่าทำไมเขาต้องทำออกมาตั้ง2สูตรเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้ฟังนะครับส่วนผสมฮีโร่ของทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็คือกรดตัวเบต้าไฮดรอกซีแอซิดหรือว่า BHA บวกกับกรดไลโพไฮดรอกซีแอซิดนะครับหรือว่า LHA เพื่อนๆหน้าห้องทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับกรด BHA อยู่แล้วเนอะมันเป็นกรดที่ชอบน้ำมันนะครับแปลว่ามันจะเดินทางลงไปในรูขุมขนของเราเพื่อขจัดความมันแล้วก็เซลล์ผิวแล้วก็ลดการอุดตันได้แล้วกรด LHA ล่ะคืออะไรมันก็คือกรด BHA ที่ในยุค 80 เนี่ยทาง L'Oreal เขาได้นำไปปรับแต่งนะครับไปคัสตอมไมซ์แล้วก็ดัดแปลงให้มันได้อรรถรสแล้วก็สีสันมากขึ้นพูดง่ายๆว่าเป็น BHA ที่ปลดปล่อยได้ช้าลงแล้วก็มีความอ่อนโยนมากขึ้นซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่าช้าลงแปลว่าห่วยลงหรือเปล่าไม่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำวิจัยบนผิวมนุษย์จริงหรือว่าแบบ in vivo หลายครั้งเลยชี้ว่ามันมีสิ่งที่เราเรียกว่า reservoir effect นะครับหรือว่ายิ่งใช้เนี่ยมันก็จะยิ่งสะสมในผิวเราไปเรื่อยๆคล้ายๆกับน้ำในเขื่อนนั่นเองเขาพบว่าหลังจาก4วันของการใช้ LHA เนี่ยมีตัวกรดสะสมในผิวถึง 17.1% ในขณะที่ BHA ปกติเนี่ยจะมีอยู่แค่ 9.7% เองแปลว่า LHA เนี่ยทั้งทำงานได้ดีกว่าแล้วก็ยังอ่อนโยนหรือว่ามีโอกาสการระคายเคืองน้อยกว่าตัว BHA ด้วยจากวิจัยทั้งหมดที่อ่านมาเนี่ยสรุปได้เลยว่า LHA เป็นหนึ่งในกรดโปรดของอิงณปัจจุบันเลยนะครับข้อข้องใจของอิงก็คือ La Roche-Posay หรือว่า L'Oreal เนี่ยเขาวิจัยมาเยอะมากเลยนะครับว่า LHA เนี่ยมันดีกว่า BHA ในทุกด้านเลยแต่ใน Epiclair ทั้งหลายเนี่ยใส่ BHA มาด้วยสำหรับอิงเนี่ยมันแอบย้อนแย้งแล้วก็ซับซ้อนกันนิดนึงถ้าข้อดีของ LHA คืออ่อนโยนกว่า BHA แต่สุดท้ายในสูตรก็ใส่ BHA มาอยู่ดีเนี่ยแล้วจะวิจัย LHA ไปเพื่อส่วนตัวเนี่ยอิงอยากเห็นสินค้าจาก Epiclair Line ที่มีแค่ LHA อย่างเดียวนะครับคิดว่าน่าจะปังมากๆเลยขอกระซิบว่าตัว Duo ที่อเมริกาเนี่ยจริงๆเขาผสมตัว LHA มาคู่กับ Benzoyl Peroxide ด้วยนะครับไม่ใช่ BHA ซึ่งมันดีมากเลยนะครับเพราะว่าตัว Benzoyl Peroxide เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้สามารถอยู่คู่กับตัว LHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้แบบไม่ซ้ำซ้อนนะครับเป็นคอมโบที่ดีมากๆเลยแต่น่าเสียดายที่กฎหมายบ้านเรายังไม่ให้ใช้ Benzoyl Peroxide ในกลุ่ม Skin Care นะครับต้องจำหน่ายเป็นยาเท่านั้นเราก็เลยมีแค่สูตรนี้เท่านั้นจะว่าไปเนี่ยสำหรับอิงมันเป็นจุดอ่อนของ Line Epiclair ของ La Roche-Posay เลยนะครับนั่นคือความระคายเคืองตรงนี้แหละซึ่งเดี๋ยวอิงจะอธิบายเพิ่มเติมให้เห็นภาพตลอดทั้งวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างตัว Duo กับตัว K คืออะไรตัว Duo เนี่ยเขาจะมี Niacinamide มาเพื่อช่วยลดความมันแล้วก็ลดรอยดำนะครับมี Procirate ช่วยลดรอยดำเช่นกันมี Pyroxone Olamine แล้วก็ Vitriol Scilla Ferment Extract นะครับตัวเดียวกับที่อยู่ใน Biotherm เลยก็สามารถช่วยคืนสมดุลให้กับ Microbiome แล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้นะครับส่วนตัว K Plus เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีส่วนผสมพวกนี้เลยมีแต่ตัวคาร์นาซีนที่อาจจะช่วยรักษาแผลได้แต่เอาตรงๆเลยเนี่ยพอไปดูโครงสร้างโมเลกุลของมันแล้วเนี่ยพบว่าถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กเนี่ยแต่ว่ามันชอบน้ำก็เลยไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถเดินทางลงไปได้ลึกพอที่จะสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับและเคลมที่ว่ามันสามารถช่วยลดความมันบนผิวได้เนี่ยก็มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่น้อยนะครับโดยรวมเนี่ยอิงก็เลยจะแนะนำตัว Duo มากกว่าตัว K Plus ทุกวันสำหรับทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหาสิวแบบไหนหรือว่าระดับไหนก็ตามเพราะ
ส่วนผสมดีกว่าเยอะและราคาเท่ากันด้วย It's a no-brainer for me ไม่ต้องคิดเยอะนะครับแล้ว Eucerin Pro Acne Solution AI Matte Fluid ล่ะส่วนผสมเป็นยังไงบ้างเนาะตัวนี้เขาก็ใช้กรด BHA ตัวเดียวนะครับไม่ได้มี LHA เหมือนกับใน La Roche-Posay และจากประสบการณ์ส่วนตัวของอิงเองเนี่ยก็พูดได้เหมือนกันนะครับว่ามันเบากว่าตัว La Roche-Posay จริงๆดันสิวแรงน้อยกว่าเยอะเลยนะครับจุดเด่นของเขาอีกอย่างก็คือมีส่วนผสมช่วยลดอาการอักเสบได้นะครับอย่างเช่นตัว Lycochalcone หรือว่าสารสกัดจากรากชะเอมเทศมันก็จะช่วยให้พวกสิวอักเสบแดงๆมันยุบลงได้เร็วขึ้นนะครับมี Candle นะครับตัวนี้เนี่ยทาง Eucerin เขาวิจัยมาบอกว่าสามารถช่วยลดเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็ Carnitine นะครับเป็นตัวที่สามารถช่วยลดความมันซึ่งก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งของการเกิดสิวเหมือนกันสรุปส่วนผสมตัวไหนดีกว่ากันอิงได้สรุปตารางคุณสมบัติหลักๆของทั้ง3ตัวมาให้แล้วนะครับก็สามารถแคปไปดูกันได้เลยอย่างที่เห็นเนี่ยทั้ง3ตัวก็จะมีตัวช่วยทั้ง4กลไกของการเกิดสิวได้หมดแล้วก็มีตัวช่วยเรื่องรอยสิวที่ตามมาได้ด้วยนะครับแต่สำหรับอิงเนี่ยถ้าเกิดดูจากส่วนผสมแล้วก็งานวิจัยนะครับส่วนตัวคิดว่าตัว La Roche-Posay Duo Plus เนี่ยจะเด่นที่สุดเลยนะครับเด่นกว่าเพื่อนๆแบบเยอะมากนะครับส่วนผสมน่าสนใจกว่าเพื่อนๆเยอะเลยนะครับแล้วก็วิจัยสนับสนุนเยอะกว่าด้วยเพราะฉะนั้นในยกที่1เนี่ยขอให้ La Roche-Posay Epiclair Duo Plus ชนะแมตช์ส่วนผสมไปก่อนนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะมันก็มองได้2มุมเหมือนกันตัว Eucerin เนี่ยเขาไม่ได้ผลัดเซลล์แรงเท่ากับตัว La Roche-Posay นะครับมันจะไม่ได้ดันสิวแบบรุนแรงหรือว่าโหดเท่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่านะครับใครอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการดันสิวเนี่ยว่ามันคืออะไรแล้วก็วิธีการรับมือกับมันดันสิวยังไงไม่ให้ดันทุรังนะครับก็สามารถไปดูได้ในวิดีโออันนี้ของอิงเลยโดยรวมเนี่ยอิงคิดว่าใครที่มีผิวที่ระคายเคืองง่ายอยู่แล้วนะครับน่าจะแฮปปี้กับตัว Eucerin Pro Acne Solution อันนี้มากกว่าตัว Epiclair นะครับส่วนใครที่มีผิวที่สามารถรับการผลัดเซลล์แบบแรงๆหน่อยได้เนี่ยไปกับตัว Epiclair Duo เลยนะครับน่าจะเห็นผลดีกว่าอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นในยกที่2ด้านความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้แล้วก็ระคายเคืองง่ายเนี่ยอิงขอให้ตัว Eucerin Pro Acne Solution AI Matte Fluid ชนะไปนะครับแต่ก็ต้องขอโน้ตไว้เช่นเคยนะครับว่าข้อเสียของทั้ง2อันเลยเนี่ยคือมีน้ำหอมซึ่งอิงก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าคนที่มีปัญหาสิวเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการน้ำหอมที่เสี่ยงต่อการทำให้สิวแย่ลงเหมือนกับ Maslow's Hierarchy of Needs นะครับสิ่งที่มนุษย์ต้องการก่อนหลังเนี่ยมีอะไรบ้างเนอะสำหรับอิงเนี่ยรักษาสิวอยู่ล่างสุดเลยนะครับรักษาเสร็จแล้วค่อยนึกถึงอย่างอื่นได้อย่างเช่นเนื้อสัมผัสดีไหมหรือว่ากลิ่นหอมไหมก็ฝากถึงทางแบรนด์เวชสำอางทั้งหมดด้วยนะครับจริงๆเนี่ยช่วงที่ผ่านมาอิงก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับน้ำหอมมากขึ้นนะครับได้พูดคุยกับพวก R&D คิดสูตรน้ำหอมเก่งๆจากทั่วโลกเลยบอกตรงๆเลยว่าเริ่มมีความเคารพในสายอาชีพนี้มากขึ้นนะครับมันเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้วันไหนมาเมาส์มอยให้ฟังละกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับใครที่แพ้นะครับน้ำหอมมันก็คือน้ำหอมเพราะฉะนั้นแบรนด์เวชสำอางทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น La Roche-Posay หรือว่า Eucerin เนี่ยต้องหยุดเคลมได้แล้วนะครับว่าน้ำหอมของเขาเนี่ย hypoallergenic นะครับใช้แล้วไม่แพ้ถ้าเชฟถามว่าอิงแพ้อาหารอะไรไหมแล้วอิงตอบว่าแพ้กุ้งเชฟไม่ควรจะบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเอากุ้งไปซูวีให้หรือว่าต้มแบบพิเศษให้นะครับเชฟควรบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะเตรียมเนื้อให้แทนจบในด้านราคาเนี่ยทั้งคู่ก็ขายอยู่ประมาณ990 บาทนะครับแต่ว่าตัว Eucerin เนี่ยมันจะแอบคุ้มกว่านิดนึงเพราะว่าให้มา50 ml ในขณะที่ La Roche-Posay เนี่ยให้มาแค่40 ml นะครับแต่ส่วนผสมใน La Roche-Posay เนี่ยส่วนตัวอิงว่ามันคุ้มกว่าจริงๆนะเพราะฉะนั้นเอาไงดีในยกสุดท้ายก็ขอให้เสมอกันละกันนะครับสรุปเสมอกันแล้วเนี่ยไม่สนุกเลยเอาเป็นว่าส่วนตัวถ้าถามอิงเนี่ยขอเลือกตัว Eucerin Pro Acne ละกันเพราะเป็นคนที่ระคายเคืองจากกรดง่ายมากๆเลยแต่ทั้งนี้เนี่ยผิวของเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับลองนำข้อมูลในวันนี้ไปไตร่ตรองแล้วก็ใช้วิจารณญาณเพื่อเลือกสิ่งที่คิดว่าเหมาะกับผิวตัวเองมากที่สุดได้นะครับเดี๋ยวมาดูแมตช์หยุดโลกคู่ต่อไปของ2แบรนด์นี้กันนะครับเป็นหมวดเซรั่มได้แก่ตัว La Roche-Posay Epiclair Serum ราคา 1,300 บาทสำหรับ30 ml ปะทะกับ Eucerin Pro Acne Poreless Solution Pore Minimizer Serum ราคา 1,100 บาทสำหรับ30 ml ส่วนผสมเป็นยังไงบ้างตัว Epiclair Serum เนี่ยบอกเลยว่าแรงมากนะครับถ้าไม่เจ็บคอจะตะโกนแล้วนะครับเป็นหนึ่งใน Skincare Mask ที่แรงที่สุดที่คุณสามารถหาได้ในตลาดแล้วนะครับมี BHA ตัว Salicylic Acid มาให้ 1.5% นะครับซึ่งก็ออกไปทางแรง Max Dose ของตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2% สำหรับการใช้ที่บ้านนะครับมีกรด LHA มาให้ 0.45% ด้วยแล้วก็ยังมี Glycolic Acid เป็นกรด AHA มาให้อีก 3.5% ด้วยนะครับเป็นกรดที่ผลัดเซลล์ได้ดีมากแล้วก็แรงมากเพราะว่ามันมีขนาดโมเลกุลเล็กนะครับปริมาณ 3.5% แรงไหมอิงก็ได้ลองวัดค่า pH นะ
นะครับเพื่อผูกสูตรแล้วก็คำนวณค่า free acid value ออกมาแล้วนะครับพบว่ามันก็ไม่ได้แรงมากแต่ว่าก็ไม่ได้เบาเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็มี niacinamide มาให้ด้วยนะครับช่วยลดพวกรอยดำแล้วก็ลดความมันได้ดีแต่ว่าตัว Eucerin Pro Acne อันนี้ก็มีความแรงไม่เบาเหมือนกันนะครับเขาไม่ได้ใช้กรด BHA หรือว่า LHA นะครับแต่ว่าใช้กรด AHA 2 ตัวนั่นก็คือ glycolic acid แล้วก็ lactic acid ซึ่งเขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มานะครับน่าเศร้าสุดๆถ้าเกิดดูจาก ingredient list เนี่ยอยู่บนนะครับเขาน่าจะใส่มาไม่น้อยเลยแต่ว่าปัญหามันมีอยู่ว่ากรด AHA เป็นกรดที่ชอบน้ำไม่ได้ชอบน้ำมันแปลว่ามันจะไม่ได้เก่งเท่ากับกรด BHA หรือว่า LHA ในการจับกับรูขุมขนแล้วก็ลงไปในรูขุมขนเพื่อขจัดสิ่งสกปรกต่างๆที่เป็นสาเหตุของการอุดตันถ้าเกิดเปรียบเทียบรูขุมขนเป็นกระถางต้นไม้เนี่ยการใช้พวก BHA LHA เนี่ยมันจะเหมือนกับการลดน้ำในกระถางหรือว่ารูขุมขนทีละอันส่วน AHA เนี่ยมันจะเหมือนกับการใช้สปริงเกอร์ฉีดน้ำเป็นวงกว้างๆไปเรื่อยๆนะครับและกรด AHA ตัว glycolic acid กับ lactic acid เนี่ยมันก็ไม่ได้มีฤทธิ์การฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าการลดอาการอักเสบด้วยเดี๋ยวอิงจะสรุปเป็น table ให้เหมือนเดิมนะครับเห็นได้ว่า Eucerin เนี่ยเขาขาดไปหลาย dimension ของการเกิดสิวเลยปฏิเสธไม่ได้เลยว่า La Roche-Posay เนี่ยเหนือกว่ามากในด้านส่วนผสมนะครับก็ขอให้ La Roche-Posay Effaclar Serum ชนะแมตช์ส่วนผสมไปแบบขาดลอยเลย Eucerin น็อกตกเวทีสลบไป3 วันนะครับจริงๆอิงว่า Eucerin ตัวเนี้ยไม่น่าอยู่ในไลน์ Pro Acne เลยนะครับน่าจะไปอยู่ในไลน์พวกรักษารอยสิวมากกว่าแล้วความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้แล้วก็ระคายเคืองง่ายล่ะอาจจะคิดว่า La Roche-Posay มีกรด3 ตัวแล้วก็ Eucerin มีกรดแค่2 ตัวนะครับทำให้ตัว Eucerin เนี่ยมันระคายเคืองน้อยกว่าหรือเปล่าแต่ช้าก่อนนะครับอิงก็ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้เหมือนกันนะกรด AHA เนี่ยถ้าใส่มาเยอะระคายเคืองมากๆเหมือนกันนะครับอิงเองเป็นคนที่ใช้กรด AHA ทั่วไปแบบยากมากๆเลยนะครับและ Eucerin เนี่ยเขาไม่เคยคิดจะให้เปอร์เซ็นต์อะไรมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอบได้ยากมากๆตรงนี้ก็ขอให้เสมอกันละกันนะครับเพราะจากการใช้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันแรงแบบไล่เลี่ยกันอยู่ใครที่จะใช้2ตัวนี้แนะนำว่าให้ใช้ความระมัดระวังเยอะๆนะครับเริ่มจากอาทิตย์ละแค่ 1-3 ครั้งก็พออย่าลืมว่ากระถางที่ลดน้ำมากเกินไปต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้นะครับส่วนเรื่องราคา2ตัวนี้ก็ไล่เลี่ยกันนะครับก็คือแพงเกินเหตุทั้งคู่แหละไม่ต้องเถียงกันนะครับเอาเป็นว่าเสมอกันละกันนะครับและสำหรับราวนี้เนี่ยผู้ชนะก็คือ La Roche-Posay Effaclar Serum นะครับเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างกับแมตช์หยุดโลก2คู่นี้เอาตรงๆเลยเนี่ยอิงว่าข้างนอกกลุ่มยารักษาสิวแบบยาจริงๆเนี่ย2 ลายนี้น่าจะเป็น market leader สำหรับสินค้ารักษาสิวในตลาดทุกวันนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีก1ทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครที่กลัวการใช้พวกยารักษาสิวแต่อิงบอกเลยนะครับว่าใครที่มีสิวเรื้อรังเยอะๆนะครับพวกแบบสิวระดับ 3-4 เนี่ยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลผิวหนังเลยปรึกษาคุณหมอเรื่องยาทาแล้วก็ยากินนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย at the end of the day นะครับ skin care ก็ยังเป็นได้แค่ skin care ไม่สามารถทดแทนยาได้นะครับอยากให้ทุกคนจำสิ่งนี้ไว้เลยถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอแมตช์หยุดโลกผู้บริโภคถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมบอกให้อิงรู้ได้ในคอมเมนต์เซกชันด้านล่างนะครับจะได้ทำต่อไม่ใช่อะไรและอยากให้อิงประชันไลน์ไหนต่อเนี่ยก็บอกให้อิงรู้ได้เหมือนกันนะครับ CeraVe vs Cetaphil Atopalm vs Zeroid Olay Regenerist vs L'Oreal Revitalift Mitsumi vs Clear Dose Her Highness vs Fine มีหลายคู่มากๆเลยนะครับก็หวังว่าวิดีโอในวันนี้จะสามารถช่วยเพื่อนๆทุกคนเลือกสกินแคร์ได้เก่งขึ้นเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย